ฟูวิก้ามันมีความพิเศษของเขาที่เขาสามารถช่วยควบคุมให้มันไม่เกิดธาตุแฝงเกินไปสวัสดีค่ะพี่รัตดาค่ะสวัสดีค่ะค่ะพี่รัตดาไม่ทราบว่ารู้จักตัวฟูวิก้าสมุนไพรสกัด 100% ได้ยังไงคะอาจารย์เบิร์ตเป็นคนแนะนำแล้วก็มีความสนใจว่ามันมีคุณภาพคล้ายๆยาแผนไทยที่เรามีความรู้อยู่ก็เลยสนใจว่าอยากทดลองถ้ามันดีจริงก็อยากแนะนำให้คนอื่นๆได้ลองใช้ดูการที่จะกระตุ้นให้ต่อมไทมัสขึ้นมาทำงานเนี่ยถ้ากระตุ้นแล้วต่อมไทมัสขึ้นมาทำงานได้จริงมันจะสามารถช่วยรักษาโรคทุกๆโรคที่ทุกคนเป็นได้ก่อนหน้าที่ทานฟูวิก้าพี่รัตดามีสุขภาพแบบไหนแล้วก็มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้างคะไปผ่าตัดมดลูกเพราะว่ามีเนื้องอกในปีกมดลูกแล้วมดลูกแตกมีเลือดข้างในมดลูกก็เลยต้องตัดมดลูกทิ้งตัดรังไข่ทิ้งตัดต่อมไขมันทิ้งด้วยเพราะหมอบอกว่าที่เป็นตรงนี้มีโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากมีการไปตรวจลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กเพื่อตรวจว่ามีมะเร็งตกค้างอยู่ในนั้นไหมเพราะว่าเนื้องอกที่เกิดเนี่ยเกิดจากสารคัดหลั่งที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารก็อาจจะมาจากหลายสาเหตุจากอาหารที่เราทานหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทราบมาก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ถ้าในความรู้สึกจริงๆช่วงก่อนที่จะเป็นตรงนี้ทานคอลลาเจนตัวหนึ่งเข้าไปมันใช้เวลาแค่3 เดือนมันก็แบบมันงอกอย่างรวดเร็วอ่ะไม่เคยมีอาการอะไรเลยแต่มันปุ๊บใน3 เดือนขึ้นมาเนี่ยท้องมันก็ใหญ่ขึ้นก็คิดว่าอ้วนขึ้นพอกินคอลลาเจนเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าอ้วนขึ้นอะไรขึ้นก็ไม่คิดว่าไอ้ที่ท้องมันใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเนื้องอกจนกระทั่งปีกมดลูกข้างซ้ายมันบิดตัวจนกระทั่งแตกอ่ะแล้วไปหาหมอถึงได้รู้ว่ามันมีเนื้องอกขนาด9 คูณ 11 คูณ 12 ลูกบาศก์เซนก็ใหญ่อยู่นะคะใหญ่ค่ะแล้วตอนนี้ผ่าตัดมาได้ประมาณเท่าไหร่คะผ่าตัดวันที่17 พฤษภาแล้วมารู้จักฟูวิก้าวันที่25 มิถุนาก็เลยได้มาลองกินฟูวิก้าดูเนาะก็มีความรู้สึกว่ากินไปครั้งแรกๆนะเดิมทีเคยเป็นโรคตับที่เป็นตอนนั้นก็คือไม่มีแรงจะเดินทำอะไรก็ไม่ไหวแล้วนะเดินขึ้นบันได2-3 ขั้นนี่ก็เหนื่อยมากเลยก็จะมีแต่ว่าอยากจะนอนร่างกายอ่อนเพลียใช่ไหมคะใช่อยากจะนอนแล้วก็ไม่อยากกินระหว่างกินกับนอนเนี่ยถ้าใครมาเรียกขณะนอนแล้วเรียกไปกินเนี่ยรู้สึกขัดใจมากเลยแต่อาการนี้เป็นเมื่อปี2536ก็กินยาแผนไทยไปแค่หม้อเดียวก็แค่ให้อาการว่ามันไม่ได้เหนื่อยทำอะไรปกติไม่ได้แล้วพอสามารถทำได้ปกติก็กินแค่หม้อเดียวแล้วก็ไม่กินละแล้วก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะอยู่แฝงจนถึงทุกวันนี้จนกระทั่งได้มากินฟูวิก้าอาการของโรคนี้มันก็ถูกกระทุ้งออกมาคือมันจะมีอาการอ่อนเพลียแล้วเอาแต่นอนทั้งวันทั้งคืนเลยนะนอนอยู่กี่วันคะพี่7 วัน7 วันวันที่8สดชื่นเลยไหมคะวันที่8ก็สดชื่นขึ้นแล้วก็ก่อนหน้าที่จะไปผ่าตัดเนี่ยจะเป็นโรคที่ว่าชอบปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดหลังเป็นประจำต้องนวดเป็นประจำที่เป็นเยอะๆก็เกือบทุกอาทิตย์หลังๆก็ห่างมาเป็นว่าเดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้งพอมากินฟูวิก้าเข้าไปก็มีอาการปวดหลังฉี่ข้นฉี่ขุ่นอาการตรงนี้ก็เป็นประมาณอาทิตย์นึงหลังจากครบอาทิตย์นึงฉี่ก็ใสเป็นปกติอาการปวดหลังก็หายไปรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นปวดเมื่อยไม่เป็นอาการแผลที่มาจากการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องกังวลแล้วผิวพรรณนี้ดูใสขึ้นใน3 วันนะรู้สึกว่า3 วันเลยเหรอคะใช่3 วันนี้รู้สึกผิวมันใสขึ้นเลยแต่ส่วนผมเนี่ยผมที่เป็นงอกมีปริมาณน้อยลงแล้วผมก็ขึ้นมากขึ้นแล้วขึ้นมาที่ขึ้นมาใหม่เป็นสีดำด้วยส่วนที่ขึ้นมาเป็นผมหงอกมีปริมาณน้อยลงเยอะๆโดยปกติก็ยังเป็นคนที่ไม่เคยย้อมผมมันงอกมาตั้งนานแล้วก็ถอนมาตลอดจากที่เมื่อก่อนมันถอนแล้วหลุดปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันเจ็บแสดงว่ารากผมมันแข็งแรงขึ้นมีเป็นสีดำด้วยแล้วผมงอกน้อยลงผิวเนี่ยเร็วมากเลยผิวพรรณสดใสเนี่ยเร็วมากเลยค่ะเพราะว่าวันแรกที่พบกันก็อาจจะเพิ่งผ่าตัดมาสักระยะหนึ่งนะคะผ่าตัดมาได้เดือนแต่7 วัน 8 วันพี่ระดาเป็นคนสังเกตตัวเองด้วยก็เลยเห็นผลความแตกต่างอย่างชัดเจนตอนที่พี่เป็นหมอแผนไทยพี่ก็ต้องการช่วยคนได้เยอะที่สุดให้เขาพ้นจากการเจ็บป่วยให้ได้มากที่สุดถ้าตัวนี้ใช้ได้ผลดีพี่ก็อยากแนะนำไงพี่ก็จึงพยายามที่จะศึกษาและสังเกตทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองเพื่อที่จะได้นำไปสู่ผู้ป่วยแล้วอธิบายบอกผู้ป่วยได้ว่า
กินเข้าไปแรกๆแล้วมันจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะต้องการเอาไปใช้กับผู้ป่วยที่โรคบางโรคปัจจุบันรักษาไม่หายกับแผนโบราณใช้เวลารักษาก็ใช้เวลานานอย่างโรคอะไรบ้างคะที่รักษาไม่หายในความรู้ของพี่รัตดาเนี่ยแผนโบราณใช่ไหมคะค่ะสะเก็ดเงินหายยากมากเนี่ยแล้วก็โรคไตนี่บอกเลยว่าแผนโบราณรักษาไม่หายแล้วอย่างมีเคสไหมคะที่พี่รัตดาเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็คือทั้งโรคสะเก็ดเงินและโรคไตจะมีตัวอาจารย์เบิร์ตเนาะที่ว่าเป็นสะเก็ดเงินแล้วท่านก็อาการสะเก็ดเงินก็ถูกกระทุ้งออกมามันกระทุ้งออกมาอย่างชนิดที่แบบขนาดว่ายาแผนไทยกระทุ้งเมื่อสะเก็ดเงินอ่ะมันจะทำให้เยอะขึ้นอะไรขึ้นก็จริงแต่ว่ามันกระทุ้งสู้ฟูริก้าไม่ได้ฟูริก้านี่เร็วมากออกมาแบบจนเห็นแล้วแบบอุ้ยตกใจว่าน่ากลัวแต่มันก็คือให้ผลรวดเร็วมากเลยส่วนโรคไตก็จะเป็นของคุณชมพูเนาะที่แนะนำไปว่าเขาล้างไตอาทิตย์ละ3 ครั้งพอเขาได้กินเข้าไปเขาบอกว่ารู้สึกจะแค่สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์นะเขาก็ฉี่ได้อะซึ่งแบบโรคไตนี่ถามว่าแผนโบราณทำอะไรได้ไหมอะยากมากถ้าเป็นเบาหวานเป็นอะไรเงี้ยคนไข้เชื่อนะเบาหวานอะไรเงี้ยเรายังรักษาหายอะไรได้แต่โรคไตนี่ไม่มีทางเลยอะคือระบบขับถ่ายจะไม่ดีใช่ไหมคะใช่ของโรคคุณชมพู่นี่เขาจะฉี่ไม่ได้ส่วนมากแล้วคนเป็นโรคไตมักจะฉี่ไม่ได้นะขับถ่ายเองไม่ได้แผนปัจจุบันบอกว่าเป็นโรคไตแต่คนไข้คนนี้ทั้งฉี่ทั้งถ่ายได้แล้วก็งงมากเลยว่ามันใช่โรคไตเหรอแล้วในความเห็นของพี่รัตดาค่ะตัวฟูริก้าเนี่ยเข้าไปปรับพื้นฐานให้ระบบของเรายังไงบ้างคะตัวพี่เองพี่คิดว่าตอนนี้พี่จะกินเพื่อคงให้ร่างกายสร้างภูมิทุกอย่างแบบปกติก็คิดว่าอย่างน้อย3 เดือนแล้วจากนั้นถ้าหากว่าร่างกายโอเคแล้วก็กินเพื่อการดูแลให้ร่างกายมันคงสภาพนี้ต่อไปก็คือจะลดลงเหลือแค่2 หยดขึ้นอยู่กับสภาวะของแต่ละคนก็อยากแนะนำว่าควรกินตลอดไปตอนที่เขามาช่วยฟื้นฟูแล้วกระทุ้งโรคแล้วมันมีอาการป่วยไข้ไม่เท่ากันในความคิดเห็นของพี่รัตดาควรจะยังไงดีตอนที่กระทุ้งมาครั้งแรกก็ตกใจแล้วเป็นอะไรเนี่ยเอาแต่นอนเกิดอะไรขึ้นปวดหลังอีกฉี่ข้นฉี่ฝุ่นเป็นโรคไตแต่เราก็คือเป็นคนที่ดื้อแพทย์แผนปัจจุบันไม่เคยสนใจไม่เคยรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันถ้าไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุจริงๆเราคงจะมีโรคไตอยู่แหละถ้าไปหาหมอคงบอกตั้งนานแล้วก็เลยไม่รู้เรื่องว่าตัวเองน่าจะมีโรคไตอยู่ปี36เราเคยเป็นเกี่ยวกับโรคตับคุณหมอบอกเป็นไวรัสบีเป็นถึงขั้นว่าจะเดินจะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแต่จะนอนแต่ไม่คิดว่าฟูริก้ามันจะสามารถมาขับไอ้ที่มันหลงเหลืออยู่ในร่างได้ถ้าใครเป็นเกี่ยวกับโรคตับเนาะก็ถ้าสนใจจะลองนะมันน่าสนใจเลยต้องผสมน้ำอะไรเงี้ยไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายพี่ก็มั่นใจว่าฟูริก้าก็เป็นทางเลือกเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่สามารถรักษาไวรัสบีได้จากประสบการณ์ของตัวพี่เองใช่จากที่พี่ถูกกระตุ้นออกมาแบบมานอนเป็นผัก7 วันแล้วลุกขึ้นมากระฉับกระเฉงสดใสเลยใช่ไหมคะพี่จะให้กำลังใจกับคนที่อยากจะลองทานฟูริก้าแล้วอยากจะดูแลตัวเองว่าให้อดทนยังไงจากที่สังเกตตัวเองเนาะมันใช้เวลา7 วันแต่ถ้าโดยทั่วๆไปถ้ามันเป็นโรคที่สะสมมานานนะต้องใช้เวลากระทุ้งครึ่งเดือนหรืออาจจะถึง2 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ยพี่รัตดามั่นใจมากในตัวฟูริก้ายังไงคะถ้าคุณมีสภาวะเศรษฐกิจพอถึงแม้คุณไม่ป่วยก็แนะนำว่าควรกินตัวนี้เพื่อดูแลสุขภาพให้สุขภาพเราแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงใจเราก็ไม่แข็งแรงหรอกต้องพูดตรงนี้ก่อนนะว่าฟูริก้ากับยาแผนไทยเนี่ยมันจะมีการกระทุ้งโรคออกมาเคยรักษาคนเป็นมะเร็งลำไส้คนเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยเมื่อเขากินยามันจะไปกระทุ้งเชื้อมะเร็งให้ออกมาการขับเนี่ยมันก็จะเป็นต้องผ่านเลือดผ่านอะไรเมื่อคนไข้เหล่านี้ไปตรวจหากับหมอแผนปัจจุบันหมอแผนปัจจุบันบอกว่ามีเชื้อมะเร็งในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นนะคนไข้ก็จะมีความรู้สึกกลัวว่าอุ้ยทำไมแล้วก็จะยุติการกินยาแผนไทยของเราซึ่งเราก็ไม่สามารถจะพูดตรงนี้หรอกเพราะความเชื่อมั่นเขาไม่มีก็ยุติก็คือยุติไปไงแต่ที่จริงแล้วอยากให้ทุกๆคนได้สังเกตว่าเมื่อคุณกินแล้วแม้หมอจะตรวจว่าคุณมีเชื้อตัวนี้มากขึ้นในกระแสเลือดในร่างกายยังไงก็ตามให้คุณสังเกตว่าที่จริงแล้วสุขภาพคุณดีขึ้นไหมถ้าสุขภาพคุณดีขึ้นคุณจงเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นช่วยเหลือคุณได้อันนี้คือสิ่งที่พูดยากนะบอกยากมากที่จะให้คนไข้เข้าใจอันนี้คือเหตุผลหนึ่ง
แต่ทีนี้ที่บอกว่าทำไมถึงอยากให้ทุกๆคนถ้ามีแรงพอมีกำลังในการดูแลสุขภาพก็คืออยากให้ทานตัวนี้สาเหตุเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเมื่อเรามีอายุขึ้นน่ะร่างกายของเรามันจะมีโรงงานหลายๆโรงงานที่หยุดทำงานเราจำเป็นต้องกินตัวนี้เข้าไปกระทุ้งให้โรงงานว่าอย่าเพิ่งหยุดทำนะทำไปก่อนมันจะช่วยชะลอโรคชะลอทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ดีมากในฐานะที่เป็นผู้หญิงเราก็จะมีภาวะวัยทองทุกคนจะต้องมีนะคะถ้าเป็นผู้หญิงในวัย40 อัพบางเคสเขาบอกว่า30 กว่าก็เป็นแล้วพี่ระดาใช่แนะนำหน่อยค่ะว่าเรื่องวัยทองแล้วก็ปวดเมื่อยปวดท้องอารมณ์เหวี่ยงวีนอารมณ์ซึมเศร้าหรือว่าด้วยสภาวะร่างกายกับฮอร์โมนที่เปลี่ยนวัยทองเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายตั้งแต่อายุ32ขึ้นไปแต่ส่วนมากแล้วคน32เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นถ้าดูแลสุขภาพดีแต่บางคนก็จะเป็นเลยนี่วัยทองเนี่ยต้องอธิบายว่ามันเป็นได้ตั้งแต่อายุ32ถึงสิ้นชีวิตคนชอบเข้าใจว่าวัยทองเนี่ยเป็นช่วง40-50แล้วไม่เป็นแล้วไม่ใช่อาการวัยทองเนี่ยจะมีได้2อย่างวัยทองจากธาตุลมกับวัยทองจากธาตุไฟถ้าเป็นวัยทองจากธาตุลมเนี่ยก็จะทำให้มีอาการเรื่องลมวิงเวียนบ้านหมุนคลื่นไส้อาเจียนอันเนี้ยธาตุลมแต่ถ้าเป็นวัยทองจากธาตุไฟก็จะมีอาการว่าไอคอแห้งคอเป็นผงเจ็บคอมีไข้ตัวร้อนเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือวัยทองที่เป็นธาตุไฟนะมันมี2วัยทองมีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดเสมหะแล้วก็ทำให้ไอแล้วก็รักษาไม่หายซึ่งถ้าในการรักษาในแผนปัจจุบันคุณหมอก็จะให้ยาละลายเสมหะแต่ถ้าในแผนไทยแล้วเนี่ยมันจะไม่หายในความรู้สึกของเราถ้าเราไม่รักษาที่ตรงนี้เราจะรักษาที่ว่ามันเป็นเสมหะมันไอมันมาจากธาตุลมหรือธาตุไฟจะรักษาที่ธาตุนั้นๆใช้ยาแก้ธาตุอันนั้นรักษาซึ่งเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นก็เนื่องมาจากร่างกายของเราล้วนการควบคุมดินน้ำลงไปในร่างกายของเราเนี่ยมันควบคุมไม่อยู่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายของเราเหมือนกับรถยนต์ที่ใช้แล้วเก่ามันมีเครื่องหลวมพอมีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาว่าธาตุลมกับธาตุไฟจะเป็นธาตุ2 ธาตุแรกๆที่เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ใช้ฟูวิก้าควบคุมว่าให้ร่างกายเราได้สร้างภูมิคุ้มกันก็เหมือนกับเป็นการไปไขน็อตเหมือนกับเป็นการไปใส่จาระบีรถยนต์เก่าๆนั่นเองร่างกายเราก็จะใช้ได้นานขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือตัวฟูวิก้าสามารถเข้าไปปรับฮอร์โมนทางธาตุไฟหรือธาตุลมของผู้หญิงไปปรับฮอร์โมนแล้วเข้าไปช่วยให้ธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายของเราเนี่ยไม่ให้มันมีมากเกินไปไม่ให้มีน้อยเกินไปฟูวิก้ามันก็มีความวิเศษยังไงคะความวิเศษของเขาที่เขาสามารถช่วยควบคุมให้มันไม่เกิดธาตุแฝงเกินไปพูดง่ายๆก็คือทำให้ธาตุของเราอยู่สมดุลดินน้ำลมไฟอยู่สมดุลอยู่พอเหมาะกับที่จะเป็นอย่างน้อยต้องให้อารมณ์เราดีไว้ก่อนซึ่งมั่นใจว่าฟูวิก้าเนี่ยช่วยทำให้ดินน้ำลมไฟเราปกติอารมณ์เราก็จะไม่แปรปรวนดีเลยค่ะขอบคุณมากวันนี้แหม่มได้ความรู้หลายเรื่องมากขอบคุณพี่ระดามากเลยค่ะ